สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาทำอะไรกันคะ Q&A ตอนนี้เรามีคนมานั่งถามคำถามทั้งหมด3คนนะคะมีแต่เสียงช่วยกันตอบ Q&A ที่ทุกคนส่งเข้ามาให้นะคะทั้งหมด25คำถามนะคะคนที่เราเลือก3คนเดี๋ยวเราจะดอกจันตรงคำถามไว้ให้แล้วก็ติดต่อมาเนาะแล้วเดี๋ยวส่งของไปให้ โอ้ยอยากได้ลายเซ็นที่ฝากมันจะส่งไปให้ แล้วเดี๋ยวพี่เซ็นให้โอเคเริ่มค่ะ คำถามแรก อ่านใช่ไหม ก็คือไม่อ่านด้วยนะคำถามแรกคิดเอาเองว่าเป็นคำถามอะไร พี่เจไม่กินผักไม่ท้องผูกหรอคะ ไม่ค่ะเข้าห้องน้ำบ่อยมาก เราผักที่ทานได้มีอะไรบ้างคะ ก็มีกระหล่ำที่ทุกคนเห็นไปในคลิป ซอยๆเลยปะ ต้องซอยๆแล้วก็ ต้องเป็น ทำต้ม เมนู ข้าวโพดถือเป็นผักไหม เป็น จริงเหรอข้าวโพดก็นับ แค่บอกกินปะ ถ้ามันซอยมาแบบเล็กๆก็กิน เพราะว่าแยกไม่ได้ เออ ตั้งแต่พี่เจทำ YouTube มาคลิปไหนที่ทำให้พี่เจลืมไม่ลงอาจจะเป็นคลิปที่ประทับใจหรือฮาๆก็ได้ค่ะ อีนุ่นเต้นโบยอยมึง คลิป ก็ลืมไม่รู้ คลิปถ่ายท่าเต้นอ่ะก็สนุกเพราะว่าคนเยอะแล้วก็มันตลกกว่าที่พวกเราคิดไว้เยอะเลยอะ ใช่ใช่ คือตอนแรกที่คิดเกมเนี้ยไม่คิดว่ามันจะตลกขนาดนี้แต่มันตลกมากๆมันขำมากคลิปเกมพวกเนี้ยทำเพื่อตอบสนองตัวเองล้วนๆอยากแกล้งเพื่อนคือไม่ได้คิดว่าแบบมันจะตลกในสายตาคนอื่นด้วย อะไรแบบเนี้ยไอโพโยอะตอนที่นุ่นเด้งอะคือเรากลัวมากว่าจะมีคนว่าเว้ยมันดูไม่ค่อยดีอะคิดแล้วคิดอยู่แบบลงดีไหมวะอะไรเงี้ยแต่แบบคนชอบแบบเกิดการรีเควสก็อีกคลิปหนึ่งที่ประทับใจเป็นคลิปไปล่าปลายตอน10,000 วิวไม่คิดว่าจะมีคนอยากดูแล้วก็ แต่คลิปนั้นสนุกนะเราก็ชอบดู จริงเหรอ แล้วก็มันพีคตรงที่เจอแทยอนพอดีด้วยมั้ง ทำยังไงให้ทำใจเรื่องข่าวเดทได้หรอ ไม่รู้เราเฉยๆ เพื่อนเราน่าจะรู้ว่าเราเฉยๆว่าหุยแกราดน้ำจิ้มมาเยอะมากเราจะกินได้ไงอะ ไม่เผ็ด มันไม่แพง อันนี้คุณแม่นุ่นย่างมาให้นะคะขอบพระคุณมา ก็คือเป็นวิธีการทำใจเหรอ โอ้ยเผ็ด แดกให้ลืมเธอ ไม่จะบอกว่าเป็นคนที่เฉยๆกับเรื่องข่าวเด็ดดารามากเพราะรู้สึกว่าการมีแฟนเป็นเรื่องปกติ แล้วเขาก็หน้าตาดีขนาดนี้ เจอคนสวยๆแล้วหล่อเยอะขนาดนี้จริงไหมคะ แล้วถ้าพี่เจมีแฟนปกติไหม ไม่แต่เราก็เข้าใจจุดนั้นนะแต่เสียใจ แต่ว่ามันจะมีจุดที่ move on ได้ คำว่ามุกออนคือไปชอบคนอื่นต่อ คือของเราอะเรารู้สึกว่าเราอยากรู้ด้วยซ้ำว่าแบบเขาเด็ดกับใคร นอกจากฉันน่ะมีใครที่เหมาะสมกว่าเธอ โอ้ยเยอะแยะ เป็นพวกอยากรู้เป็นพวกซาดิสนิดนึงก็แค่อยากรู้ว่าแบบเขาชอบคนแบบไหนหล่อในชีวิตจริงต้องหาแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงร้องเพลงคือคนที่ไม่เคยมีความรักจะร้องเพลงที่เกี่ยวกับความรักได้ยังไงอะยังไงมันก็ไม่พออะเท่าคนที่เคยมีประสบการณ์อะเก็บปะ ทุกวันนี้เจก็เลยร้องได้แต่ค่าน้ำนมเขามีแต่ไม่ อ๋อแต่คนหนึ่งที่ห้ามมีแฟนก็คือจีซอง เพราะว่าเป็นลูก once a ลูก always a ลูกไม่มีวันได้บรรลุนิติภาวะไปจากดิฉันค่ะ แล้วถ้าเขามีอ่ะ อย่าให้แม่รู้ คำถามต่อไป อยากรู้โมเมนต์ที่เคยทำแล้วคิดว่าบ้าที่สุดในการเป็นติ่งค่ะแบบมันนึกอีกทีตอนนั้นทำไปได้ยังไง จุดสูงสุดของการเป็นติ่ง วันนั้นนึกแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าพีคจริงๆรู้สึกว่าทำไปได้ยังไงคือเคยไปดูคอนอินฟินิตตอนนั้นเป็นคอนซัมเมอร์3 วันติดคือดูคอนเดิม3 วันติดเพลย์ลิสต์เดิมทุกอย่างเหมือนเดิม standing 3 วันติดอะ ไม่เหนื่อยเหรอ ตอนนั้นน่ะไม่เหนื่อย ถ้าตอนนี้ไปคงตายจัดเล็กมากๆ คนเยอะมากๆ ช็อตที่อินฟินิตเพิ่งเปิดตัวแบบเพิ่งม่านเพิ่งตกอะคนเว้นเครซี่อะมึงแล้วสภาพเราตอนนั้นคืออย่างเหมือนปลาสวายแบบลิทเทอรี่ปลาสวายอะที่ไม่สามารถยืนอยู่เฉยๆได้เพราะว่าโดนทุกคนดัน แต่ก็สนุกดีเพราะว่ามันเป็นวงที่เราชอบแล้วก็เรื่องที่เขาพูดแต่ละวันมันจะไม่เหมือนกัน ก็แค่ไปฟังอย่างนั้นอะก็มีความสุขอะ เหมือนความฟ้าใสปะ ข้าม ถามที่5พี่เจชอบตัวเองในช่วงอายุเท่าไหร่มากที่สุดเหรอคะ ทาย มปลาย 20 ปี4อะหรือว่า 12 จำได้เหรอ 12มึงจำไม่ได้เหรอ12ม1แล้วนะ นิดไม่นับมึงกลัวเหรอ ชอบช่วงแบบโอ๊ยชวนพวกมึงมานี่คิดถูกปะเนี่ยชอบช่วงแบบ14ม1ม2รู้สึกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ไม่ค่อยเครียดกับเรื่องการเรียน เพราะมันไม่เรียน แต่เป็นช่วงที่ชีวิตแบบแพรฟรีอะที่ไม่ใช่ผ้าอนามัย ก็แบบว่า อยากทำอะไรก็ทำมันมีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆความสุขที่แท้จริงอะ เครียดที่สุดคือตรวจผมอะ จริงแค่รู้สึกคือตรวจผมเวลาโดนตัดผมก็จะร้องไห้เพราะแบบมันเดอะอะมันสั้น พี่เจคิดอยากกลับไปทำงานที่เกาหลีไหม แล้วพี่เจคิดว่าถ้าผมอยากเรียนภาษาเกาหลี แต่ตอนนี้เรียนอยู่จีนจะทำได้ไหม เรียนจีนอยู่ไม่ใช่ เรียน จีนอยู่ ไม่เคยมีความคิดอยากทำงานที่เกาหลีเลย ก็เคยมีบ้างนานๆทีเวลาเห็นเพื่อนไทยที่อยู่ที่เกาหลีแล้วรู้สึกว่าถ้าเราอยู่ต่อทำงานมันจะเป็นยังไงแต่ว่า ไม่เคยคิดที่จะอยู่เกาหลีแบบตลอดชีวิต แต่ถ้ามีออฟเฟอร์ดีๆก็ลองเสนอมาค่ะเรียนจีนอยู่เรียนเกาหลีได้ไหมทำไมจะเรียนไม่ได้นี่ก็เรียนญี่ปุ่นเรียนเกาหลีเรียนอะไรอยู่ก็สามารถเรียนภาษาที่3ได้ภาษาที่4ที่5ได้ถ้าใจเราอยากเรียนหมอก็เรียนเกาหลีได้ เรียนอะไรก็เรียนเกาหลีได้ มีความมุ่งมั่นและความตั้งใจก็สามารถเรียนได้ ขอ how to จัดตะเกียบแบบเจ baby food เนี่ยค่ะแต่ตอบแบบปกติดีแบบไม่ต้องตั้งใจ ทำไมอะ ไม่แปลก ขอหน่อยไม่ใช่ชี้ คือเหมือนพี่เจอเคยสอนวิธีการจับตะเกียบที่ถูกแต่มันยากมากเว้ยไม่ถนัดเราก็เลยรู้สึกว่ามันก็จับยังไงก็ได้ปะก็แค่ที่เราคีบขึ้นมาได้อะ มันบอกขอแรกก่อน จริงแล้วอะใครเป็นคนบัญญัติว่าการจับตะเกียบต้องจับยังไงถึงจะถูกต้องคนผลิตตะเกียบอาจจะจับแบบกูก็ได้มึง เราอาจจะเป็น the truth
ป๊อปตะเกียบ พี่เจมีสิ่งที่ไม่ได้ทำในปี 2018 แต่อยากทำในปี 2019 ให้สำเร็จไหมคะ มันเมย์ ไรเป้าหมายสุด พอรู้สึกว่า 2018 ยุ่งมากด้วยงานหลาย ๆ อย่างแล้วแทบจะจำอะไรไม่ได้เกี่ยวกับ 2018 เลย ตอนที่เขาเขียนรีวิวปี 2018 กันต้องไปย้อนดู Instagram ถึงจะรู้ว่าตัวเองทำอะไรไปบ้างทำเกินที่ตั้งไว้อีกมั้งก็เลยไม่มีเท่าไหร่ เขาถามว่าเวลาพี่เจท้อหรือเครียดพี่เจจัดการกับความรู้สึกตัวเองยังไงเหรอคะ ว้าวมีอุปกรณ์อ๋อลืมเปิดเสียงตืดก็ไปร้องคาราโอเกะนะคะน้องๆเฮ้ยเสียงมันนุ่มดีจังก็ไปร้องคาราโอเกะหรือไม่ก็โทรหาคนพวกนี้นะคะโทรไปแล้วก็บ่นนะคะพอบ่นแล้วเราก็จะหายเครียดเพราะรู้สึกว่ามีคนอื่นได้รับความเครียดนั้นไปแล้วจริงๆเหมือนอยากให้คนรู้ว่ามันเกิดสิ่งนี้ขึ้นกับเราแค่นี้ก็ดีขึ้นแล้วหรือไม่ก็ไปช้อปปิ้ง จะสังเกตนะคะ ว่าทำไมเสื้อผ้าเยอะ แล้วก็จะแอบว่าตัวเองเครียดหา excuse ในการช็อปอะไรอย่างเงี้ย คำถามถัดไปสติมาค่ะต้องมา ตั้งสตินะคะ มีแอปเปิ้ลบนต้นไม้8 ลูกเราหยิบมา4 ลูกเหลือบนต้นไม้3 ลูกอีก1 ลูกหายไปไหนมี8 ลูกเราหยิบมา4 ลูกนับ8ไว้ในใจหายไป4ก็ต้องเหลือ4ทำไมเหลือแค่3 ลูกกินหรือเปล่าเด็ดมาไม่หมด เปล่า ตกเปล่าแล้วตอนแรกนับถูกเปล่าได้8 ลูกนับผิดเปล่าสวัสดีค่ะคุณไนท์ อันนี้ใครอ่ะ คุณเจค่ะ อ้าวเฮ้ กูเอง ไหนก่อนวางมีคำถามมีแอปเปิลอยู่บนต้นไม้8 ลูกเราหยิบมา4 ลูกแต่ต้นไม้3 ลูกกี่ลูกไหน ใครเด็ดอ่ะไม่ใช่คำถามอะไรนี่เขารู้คำตอบกันยังไง ไม่รู้ ขอเดินไปคิด เมื่อกี้เหมือนเป็นไอ้นี่เลยอะเกมเศรษฐีอะที่เสิร์ชอยู่อะ เจอกระถูว่าลูก8 เดือนกินแอปเปิ้ลได้หรือเปล่า แลกแปลกกับแอปเปิล คำถามถัดไปน้องอยากถามว่า น้องอยากถามว่า ชื่อจริงพี่เจแปลว่าอะไรคะ รู้ป่ะเนี่ย มีโรซี่ค่ะ พี่อยากตอบว่า แปลว่าผู้น นำอะไร ำแพยอนมึงกูจะรู้ไหมล่ะผู้นำอะนำจะละอ้ำอะคนจะอ่านไม่ออกว่าชื่ออ่านว่าอะไรคือมีหลายชื่อมากศิละสะสิสอนสิสอนนี่แบบงงมากว่าแบบ มันอ่านได้ไงวะ แล้วก็คริสบ่อยสุดแล้วคือย้ายสระให้เราไปบ่อยมาก เพราะว่าอังสนานิวอะสอสาราคิดว่ามันสั้นมากไงก็คงไม่ชื่อขี่รถใช่ไหมมูฟเองกลายเป็นคริสเราก็ไม่เคยเจอคนชื่อสำเราแบบตัวเป็นๆแต่ว่าเวลาไปโรงพยาบาลที่เขาเสิร์ชชื่อเคยเห็นว่ามีคนนึงชื่อสีรถ ที่กรุงเทพเต็มไปด้วยฝุ่นเพราะเจกินผักตอนพี่เรียนอยู่เคยมีวีรกรรมไหนแสบที่สุดในชีวิต เราไม่ค่อยมีวีรกรรมเลยนะมีหรอ ไปแลกเปลี่ยนนี่ ทำไมอะ ที่บอกว่าลมแรงไปสระว่ายน้ ไม่ใช่วีรกรรมป่ะแกจำได้ไหมเราลืมไปแล้วอะแต่เรื่องเนี้ยมันไม่สนุกสำหรับเราเลยเว้ยทุกคนแล้วมันก็ไม่ใช่วีรกรรมด้วยเพราะว่าเป็นเรื่องที่เราเป็นผู้ถูกกระทำไปอเมริกาใช่ปะแล้วก็ไปว่ายน้ำกับเพื่อนมันก็จะมีไอ้ห่วงยางใหญ่ๆที่แบบนั่งได้หลายๆคนนั่งอยู่กับเพื่อนคนนึงเลยก็ลุกขึ้นมาเว้ยกำลังจะเดินกลับไปแล้วอยู่ดีลมมันก็แรงมากแล้วรู้ตัวอีกทีคือเราลงไปอยู่กับพื้นแล้วงงมากว่าทำไมถึงล้มลงไปได้ปฏิปต่อเรื่องไม่ได้เลย แล้วพอหันไปทีนึงก็เจอเพื่อนฝรั่งที่อยู่ในสระว่ายน้ำขำแบบเหมือนจะตายอะขำแบบขำไม่หยุดอะแล้วทุกคนก็ชี้แล้วก็แบบชี้อะไรจนเดินไปถามบอกว่าเมื่อกี้ไอ้ห่วงอันนั้นอะมันปิวมาชนกูก็เลยล้มลงไปอะเขียวแบบม่วงแล้วมันแรงมากลงไปพับเพียบเลยทุกคนขำแต่คือตอนนั้นเราอะนึกว่าแบบเกิดกาลียุคหรือเปล่า หรือว่าเป็นแบบ The End of the World ที่แบบว่าโลกหมุนไซโคลนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครเห็นใจเลยมีแต่เพื่อนดี ำคำถามถัดมาถ้าพี่เจกำลังถ่ายอินเทอร์อยู่แต่ตรงนั้นมีคนเยอะมากๆเบียดมาก ๆเบียดมาก ๆแล้วแว่นหล่น ๆฟาดแมงด้วยห่วงยักษ์ พี่เจตอนนี้เก็บได้หรือถ่ายมินไทยอันต่อ เก็บแว่นดิแว่นหลายพันนะน้องแล้วถ้าโดนคนเหยียบแว่นทำไงแล้วพี่จะอยู่ต่อยังไงในวันนั้นนะเก็บแว่นแป๊บเดียวไม่กี่วิ ไอดอลที่พี่เจเคยเจอมาทั้งหมดพี่เจให้ใครหล่อที่สุด คำตอบคือซีวอนคือตอนนั้นที่ไปงานเปิดไอคอนสยาม จ แล้วแบบ ริงปะเนี่ย จริงบังเอิญอยู่ตรงช็อตที่เขาขึ้นมาจากบันไดเลื่อนพอดี งานนั้นนะมีคนแซวเขาเยอะว่าเขาแบบหน้าเหลืองตัวจริงอะหล่อมากเลยนะทุกคนตัวจริงถ้าทุกคนเจอจะไม่มีวันแซวเขาอย่างนั้นเด็ดขาดทุกคนจะต้องแบบลงไปสักการะบูชาแล้วก็แบบเจ้าของห้างมาแล้วออร่าแบบมีประกายอะ พี่เจไปคอนทั้งหมดกี่ครั้งคะโชว์บัตรคอนทั้งหมดที่ไปมาหน่อยค่ะ พี่เจไม่เก็บบัตร เก็บน้อยมากๆเพราะว่าเวลาอยู่เกาหลีอะบัตรมันไม่สวยมันเป็นบัตรกระดาษอันเล็กๆพอมาไทยก็เริ่มเก็บบ้างแต่ว่าไม่ได้เก็บเป็นที่เป็นทางมันก็กระจุยกันอยู่ไม่เคยนับว่าไปมากี่คอนแล้วก็คิดว่าไม่ควรนับเพราะว่าถ้านับแล้วน่าจะเป็นลมเงินวันนั้นก็คือเงินวันนั้นทุกคนความสุขในวันนั้นก็คือความสุขในวันนั้นไม่ต้องมาบวกกันให้ปวดหัวโอเคปะ พี่เจไปเกาหลีเคยเจออะไรที่คิดว่าพีคที่สุดครับพีคในด้านไหน พี่ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันปะ เพิ่งแบบเบอร์เกอร์อยู่เจอเควินไง เหร
ลืมไปแล้วว่ามีเรื่องนี้จริงด้วยเบอร์เกอร์ร้านนั้นที่เรากับแฟนชอบชื่อบรุกลินเบอร์เกอร์อยู่ที่คารุสุกิวแล้ววันนั้นร้านคนเยอะมากแล้วมันจะเป็นโต๊ะแบบโซฟากับโต๊ะอีก1ตัวอย่างเงี้ยแคบๆติดๆกันอ่ะก็นั่งเว้ยแล้วให้เฟนอ่ะก็เห็นคนข้างๆแล้วเฟนก็หันมาบอกว่ามึงข้างๆอ่ะใช่เมียกูไหม เฟนชอบบอกว่าเควินอ่ะเป็นเมียตัวเองแล้วเราอ่ะยูคิสจริงเหรอเราอ่ะนั่งฝั่งตรงข้ามโซฟาแล้วเควินอ่ะนั่งโซฟาก็คือเราจะนั่งเฉียงกับเขาอย่างนี้ใช่ปะแค่มองนิดเดียวก็เห็นแล้วมันใกล้กันมากเว้ยเราก็แบบเมียมึง ก็ไม่ได้ทำอะไรเขานะความที่โต๊ะมันใกล้มากอะจะมองก็คือแบบรู้เลยว่ามองอ่ะกลัวเขาอึดอัดอะไรเงี้ยคือไม่ได้ยุ่งกับเขาเลย ตอนที่เราหันไปเห็นก็คือเรากินสักพักแล้วป่ะ อ๋อใช่คือตอนแรกเราไม่ได้สนใจเพราะเรามัวแต่กินพีกกว่านี้ก็คือเจอคนอ้วกแตกเมาส์เราอยู่ในรถใต้ดินอะไรแบบนี้ ชาอะไรทำให้พี่เจใจสั่นเหรอคะ ชาอื่นโอค่ะไม่เห็นต้องถามเลย แต่สำหรับเราที่จริงเราไม่ใช่ชาอูแต่เป็นชาสีส้มค่ะทุกคน ชาไทยอะนะ ชาไทยใช่เราเรียกชาไทยว่าชาสีส้มตัดปัญหาในการเถียงกันว่ามันคือชาอะไรเพราะมันสีส้ม หนังที่ดูแล้วเศร้าที่สุดค่ะ The Boy in Striped Pajamas เคยรู้ปะร้องไห้เลยอะแล้วก็เรื่อง About Time ให้มันย้อนเวลาได้คือมันจะมีช็อตที่เป็นเกี่ยวกับพ่อลูกอะโหแบบร้องไห้ channel YouTube ที่พี่เจชอบดูค่ะ พี่แจโฮทูบือเขาตลกมากทุกคนควรลองไปดู แต่ว่าเขาไม่ทำซับอะดูหน้าเขาก็ตลกแล้วเขาหน้าตาน่ารักเขาสไตล์พี่ฝาสะอาด WhatsApp Man ช่วงนี้ก็ดูบ่อยเอเลนประมาณนี้ฮะ อกหักครับ คำถามเลย ชื่ออะไรอะ Nor_Din 45 น้องนอร์_เดน45ไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องร้องไห้แล้ว การอกหักเป็นหนึ่งในกระบวนการที่ทุกคนจะต้องคอดชอภาษาไทยคือข้ามผ่านมันไปให้ได้เวลาจะช่วยเยียวยาน้องเองไม่เป็นไรอกหักก็มาดูคลิปพี่จะได้หัวเราะยิ้มวันหนึ่งเราก็จะมองย้อนกลับมาเราก็จะรู้สึกว่าทำไมวันหนึ่งเรารักคนนั้นแบบจะเป็นจะตายได้ร้องไห้ทำไมตลกจังจริงๆ หนูเห็นพี่เจพูดได้หลายภาษาพี่เจเคยสับสนบ้างไหมคะแบบต้องเกาหลีแต่มันพูดออกมาเป็นอีกภาษานี้อ่ะบาง มันไม่ได้เกิดจากความสับสนแต่มันเกิดจากบางทีที่อาจจะนึกคำนี้ในภาษาที่ต้องการไม่ทันก็จะเกิดการพูดแบบสลับซับซ้อนอย่างเช่นเมื่อกี้กระบวนการที่ต้องคอดชอเพราะในหัวมันรู้ว่ากระบวนการต้องมากับคอดชอแต่ภาษาไทยไม่รู้อย่างเงี้ยก็จะมีบางเป็นไหม เป็นแลกเปลี่ยนที่รัฐไหนมาเหรอคะ ขออีกรอบแบบสดใส พี่เจเป็นแลกเปลี่ยนที่รัฐไหนมาเหรอคะ ขออีกรอบแบบคูล เจเป็นแลกเปลี่ยนที่รัฐไหนมา ๆขออีกรอบแบบชิคๆไปแลกเปลี่ยนที่โคโลราโดค่ะเป็นรัฐที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักค่ะเป็นชื่อกระบะค่ะคนจะชอบไปเล่นสกีที่แอสเพนแต่ว่าที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรดังเท่าไหร่อะค่ะแล้วก็ได้ไปอยู่ในเมืองที่ค่อนข้างจะกันดารมากๆพอสมควรเด็กในโรงเรียนมีประมาณแค่100 กว่าคนเหมือนในพวกซีรีส์อเมริกาที่เขาชอบทำให้ดูว่าคนในเมืองรู้จักกันทุกคนจริงๆอ่ะอันนั้นคือเรื่องจริงเลยถ้าใครอยากฟังเรื่องราวพีๆตอนไปแลกเปลี่ยนก็รีเควสต์ได้เยอะมาก พี่เจชอบหนังแนวไหนคะ แบบชิคฟลิกลอมคอมอะไรแบบเนี้ยอะไรที่มันดูง่ายๆสบายๆถ้าช่วงไหนแบบว่าแค่อยากรีแลกซ์อะไรนี้นะโหมินก็ชอบมากอ่ะดูเยอะมากดูแบบท่องบทได้ White Chick Valentine's Day คอนเสิร์ตของศิลปินคนไหนที่ประทับใจจนอยากไปอีกคะ ดาวสีค่ะ ไอยู ถูกต้วมร้องไห้ไปกี่น้ำตา มีคนขอให้แนะนำเพลงเกาหลี เพลงสากลเพลงไทย แนะนำเพลงที่ชอบช่วงนี้ดีกว่า คือเราเป็นคนไม่ได้ฟังเพลงใหม่ๆอยู่เท่าไหร่เพลงที่เราแนะนำก็อาจจะเป็นเพลงที่คนอื่นเขาฟังกันจนเบื่อแล้วแต่มันเป็นเพลงที่เราชอบ Moonlight ของ Jeff Burnett Distance ของ Evangeline MC มงก็พอนะอัลบั้มที่ชื่อ Miss Me or Diss Me ไม่ก็ Diss Me or Miss Me จำไม่ได้ว่าอันไหนขึ้นก่อนเพราะทั้งอัลบั้มนั้นคนฟีดเยอะมากคนไทยก็ฟัง Polycat เพลงที่แนะนำก็คือผู้ช่วยที่ดีที่สุดเมื่อวานเพิ่งเจอ The Toys ร้องเพลงเลือกอะไรได้ไหมผอมมากผอมแบบคนลุกอะ คุณเขารูปแอปไหนดีคะ ปกติใช้แอปอะไรแต่งรูป ปกติไม่คุมโทน ถ้าเข้าไปดู IG จะเห็นเลยว่าไม่คุมโทนอย่างแรงคือสีแบบแอปที่ใช้ส่วนมากใช้ Foodie อันแรกๆเบอร์ที่ลงท้ายด้วย5แล้วก็ใช้ VSCO บ้างไม่ค่อยใช้แล้วนะที่จริงใช้ในของ Instagram ปรับแบบแสงนิดหน่อยของ Instagram 25 ข้อจบแล้วก็มีข้อสุดท้ายเป็นโบนัสเพราะว่ามีคนถามเข้ามาเยอะมากนั่นก็คือคำถามที่ว่า เอาประสบการณ์ตอนไปเป็นล่ามให้ สอนโห นุ่นอ่านไม่ออก พี่ดูนิ่งเฉยมากเลย จะมีโอกาสได้ดูคลิปที่พี่เจเป็นล่ามให้น้องซอนโฮม หมายถึงว่าตอนเบื้องหลังใช่ไหมไม่มีค่ะเพราะว่ามันเป็นการไปทำงานไม่ใช่ไปเที่ยวเล่นเนี่ยมันก็ทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วก็ตื่นเต้นไหมก็ไม่ได้ตื่นเต้นเพราะเขาเป็นดาราตื่นเต้นกลัวตัวเองทำได้ไม่ดีอะน้องก็น่ารักค่ะก็คือดาราที่เคยทำงานด้วยมาทั้งหมดก็น่ารักทั้งหมดถ้าสังเกตเราไม่พูดเรื่องนี้เราไม่ค่อยตอบคอมเมนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเซนซิทีฟแล้วก็คอนฟิเดนเชียลอะไม่สามารถเอาออกมาแชร์ได้เพราะมันเป็นงานของเขาเรารู้สึกว่าเราก็เป็นแค่หนึ่งในเครื่องมือในการช่วยสื่อสารเฉยๆไม่ใช่ต้องมาเพย์ attention กับเราอะไรแต่ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ส่งมาแบบว่าเฮ้ยดีใจด้วยเลยก็ดีใจที่ทุกคนแบบว่าชอบอะไรอย่างนี้แล้วก็สนับสนุนนะคะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะคะน่าจะเยอะมากแล้วมาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะเฟรมแน่นแน่นอน